เจริญสุขท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลายวันนี้จะมากล่าวถึงการทำกุศลที่ส่งผลอันยิ่งใหญ่แม้การกระทำนั้นจะเพียงน้อยนิดแต่ถ้าการกระทำนั้นเกิดจากจิตที่ศรัทธาและมีความตั้งใจที่จะกระทำสิ่งนั้นให้ดีด้วยแล้วก็จะยังผลส่งผลให้ความสมบูรณ์และไพบูรณ์เกิดขึ้นได้แก่เราเสมอดังเรื่องที่จะนำมากล่าวในวันนี้ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองไผ่สาลีเมืองไผ่สาลีเป็นเมืองที่มีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์กษัตริย์ทรงปกครองประชาชนโดยธรรมสืบต่อกันมาโดยตลอดอยู่มาวันหนึ่งในสมัยราชการปัจจุบันได้มีเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นพร้อมกันทั้ง3ประการได้แก่ทุพพิกภัยเป็นเหตุให้ประชาชนอดอยากข้าวปลาอาหารก็หารับประทานได้ยากเพราะมีราคาแพงมากประการที่2ได้แก่อมนุษยภัยมีสัตว์ป่าสัตว์ร้ายออกมาเพ่นพ่านทำร้ายกัดกินมนุษย์เป็นจำนวนมากประการที่3ได้แก่โรคภัยเกิดอหิวาตกโรคคือโรคท้องเสียถ่ายไม่หยุดประชาชนล้มตายกันเป็นจำนวนมากภัยทั้ง3ประการนี้ได้เกิดอุบัติขึ้นพร้อมกันณที่เมืองไผ่สาลีเป็นเหตุให้ประชาชนและพระราชาผู้ปกครองเมืองพร้อมทั้งประชาชนทั้งหลายได้ร่วมประชุมกันเพื่อหาสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์และอุบัติภัยทั้ง3ประการนี้อันดับแรกก็ได้พิจารณาถึงผู้เป็นพระราชาผู้ปกครองบ้านเมืองว่าพระราชานั้นได้กระทำการสิ่งใดผิดทำนองของธรรมหรือผิดจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษหรือไม่เมื่อตรวจสอบแล้วก็ไม่พบการกระทำที่ผิดเหล่านั้นอันดับถัดมาก็ได้ทำการตรวจสอบเราเสมาอำมาตย์ข้าราชบริพารจนไปถึงประชาชนในบ้านเมืองก็ไม่พบสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติภัยในครั้งนี้พระราชาจึงขอความคิดเห็นในที่ประชุมแล้วตกลงกันว่าให้ทุกคนในบ้านเมืองพากันปฏิบัติตนดังนี้ได้แก่ 1. ให้พระราชาและอำมาตย์ข้าราชบริพารและข้าราชการทุกคนพากันรักษาศีลโดยทั่วหน้ากันประการที่2ได้ให้ออกประกาศให้ประชาชนทั้งประเทศทุกเพศทุกวรรณะพากันรักษาศีลโดยทั่วหน้ากันประการที่3ได้มีการจัดทำเครื่องปรีกรรมทำพิธีเคารพบูชาเทพเจ้าเทพาอารักษ์ต่างๆและได้ให้เชิญศาสตราจารย์ทั้ง6ลัทธิมาฉันอาหารทำพิธีการขับไล่ภัยต่างๆประการที่5ประการสุดท้ายได้มีบุคคลให้ข้อเสนอแนะว่าให้พระราชาทรงทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้เสด็จมายังเมืองไผ่สาลีบางทีพระองค์จะแก้ไขภัยต่างๆนั้นได้พระราชาจึงตั้งทูตไปเชิญเสด็จพระพุทธเจ้าให้เสด็จมายังกรุงราชคฤห์สู่เมืองไผ่สาลีดังคำเสนอแนะครั้นพอพระเจ้าพิมพิสารเจ้ากรุงราชคฤห์และเจ้าฤชวีเจ้าเมืองครองไผ่สาลีได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์และจะเสด็จไปยังเมืองไผ่สาลีพระราชาทั้ง2ประเทศต่างได้ทำการเตรียมเส้นทางที่พระพุทธองค์
จะเสด็จไปเป็นอย่างดีที่สุดเช่น 1. ได้ปราบพื้นที่เส้นทางที่พระองค์จะเสด็จให้ราบเรียบปราศจากเสี้ยนต่อและหนามต่างๆประการที่สองได้ให้ประชาชนข้าราชบริพารปลูกต้นไม้ประดับเช่นต้นกล้วยต้นอ้อยไว้ตลอดทั้งสองข้างทางที่พระองค์เสด็จในระยะ5 โยชน์ประการที่สามได้พากันโปรยทรายละเอียดบนพื้นที่ที่พระองค์เสด็จตลอดสายประการที่สี่ได้ให้โปรยดอกไม้เบญจพรรณบนพื้นที่ทางเสด็จวันละ1 โยชน์ตามที่กำหนดไว้ประการที่ห้าได้ให้พากันประดับธงทิวธงชัยธงแผ่นผ้าและธงราวไว้ทั้งสองในตลอดข้างทางตามระยะทางที่พระองค์เสด็จประการที่6ได้มีการประพรมพื้นที่อันเป็นเส้นทางที่พระองค์จะเสด็จด้วยน้ำหอมตลอดระยะทางที่พระองค์เสด็จประการที่7ได้ร้องให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เดินทางอย่างช้าๆวันละเพียง1 โยชน์เท่านั้นประการที่8ได้พากันกั้นฉัตรขาว3 ชั้นสำหรับพระพุทธเจ้าและฉัตรขาว1 ชั้นสำหรับพระภิกษุสงฆ์แต่ละรูปประการที่9ได้พากันบอกกล่าวชาวเมืองให้มาเฝ้าและทรงเสด็จทั้งสองข้างทางและทำบุญกันตามอัธยาศัยประการที่10สำหรับพระเจ้าพิมพิสารเองได้ทรงพระราชดำเนินด้วยพระบาททรงเสด็จจนถึงท่าน้ำประการที่11พระเจ้าพิมพิสารทรงลงน้ำทรงเสด็จพระพุทธเจ้าขึ้นสู่เรือจนน้ำลึกถึงพระศอกคือลำคอของพระองค์ทางฝ่ายเจ้าฤชวีแห่งเมืองไผ่สาลีก็ไม่ได้น้อยหน้าพระเจ้าพิมพิสารพากันจัดการเตรียมในการต้อนรับเสด็จครั้งนั้นในระยะทาง3 โยชน์เหมือนกับพระเจ้าพิมพิสารที่ได้ทำการเตรียมส่งเสด็จแต่ได้กระทำการบางอย่างเหนือกว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นบางอย่างเช่น 1. ได้จัดเรือใหญ่ขนานติดกัน2 ลำเป็นลำเดียวกันแล้วตั้งเป็นมณฑปพระแท่นประทับสำหรับพระพุทธเจ้าบนเรือนั้นให้ตั้งฉัตรขาว5 ชั้นกั้นเหนือพระเศียรพระพุทธเจ้าประการที่2สำหรับพระภิกษุสงฆ์แต่ละรูปได้ให้มีการจัดเรือไว้รูปละ1 ลำให้กั้นฉัตรขาว2 ชั้นสำหรับภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งประการที่3ระยะทางเสด็จโดยชนมากได้ตั้งขบวนเรือแห่ระยะทาง1 โยชน์ประการที่4สำหรับเส้นทางเสด็จโดยพระบาทระยะทาง3ในระยะทาง3 โยชน์นั้นได้เตรียมให้เป็นทวีคูณจากที่พระเจ้าพิมพิสารได้จัดถวายรอพระพุทธเจ้าท่านเสด็จถึงฝั่งแม่น้ำเมืองไผ่สาลีพอพระองค์ย่างพระบาทจรดพื้นแผ่นดินเมืองไผ่สาลีเท่านั้นปรากฏการณ์อันอัศจรรย์ก็ได้อุบัติขึ้นกล่าวคือได้มีมหาเมฆตั้งขึ้นทั่วทุกทิศภาคโดยฉับพลันทันใดนั้นฝนบ่อครสพันสะได้ตกลงเนืองนองเหนือที่ประมาณข้อเท้าบ้างประมาณหัวข้อเข่าบ้างประมาณถึงสะเอวบ้างพัดพาเอาซากศพทั้งคนและสัตว์ให้ไหลลงสู่ทะเลจนหมดสิ้นเป็นเหตุให้ภูมิภาคซึ่งสกปรกและเหม็นเน่าคระคลุ้งไปด้วยซากอสุภะ
ได้บังเกิดความสะอาดและบริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีพวกเจ้าฤทธิ์ชวีกราบทูลขอให้พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เสด็จนำเนินเพียงวันละ1 โยชน์เพื่อจะได้มีโอกาสกระทำการสักการะและประชาชนจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ในระยะเวลาหลายวันหลังจากที่น้ำฝนได้พัดพาเอาซากอสุภะต่างๆลงทะเลไปหมดแล้วยังปรากฏว่ามีมนุษย์ที่หนีไปไม่ทันบ้างยังแอบแฝงอยู่ในที่ต่างๆบ้างเป็นจำนวนมากพระพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกให้พระอานนท์มาเรียนรัตนสูตรทำน้ำพุทธมนต์อ้างบารมี30 ทัศเป็นต้นไปประพรมตามสถานที่ต่างๆเมื่อประพรมถูกสัตว์เหล่านั้นก็รีบหนีไปเมื่อประพรมถูกคนเจ็บป่วยบุคคลเหล่านั้นก็หายจากความเจ็บป่วยลุกขึ้นได้ดังปาฏิหาริย์และได้ติดตามพระเถระไปเป็นจำนวนมากเป็นอันว่าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จมายังเมืองไผ่สาลีครั้งนี้เป็นเหตุให้ภัยทั้ง3 ประการหมดสิ้นไปยังผลให้ประชาชนพลเมืองต่างให้ความเคารพเลื่อมใสต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นในตอนที่พระพุทธองค์จะเสด็จกับกรุงราชคฤห์ได้มีพญานาคได้เห็นเหตุการณ์ต้องการจะให้พระองค์เสด็จไปยังเมืองบาดาลและต้องการทำการสักการะบูชาเหมือนอย่างมนุษย์เหล่านั้นบ้างจึงได้เนรมิตเรือโกนใหญ่พร้อมทั้งเครื่องประดับตกแต่งพร้อมสับทูลเชิญให้พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เสด็จไปโปรดชาวนาคเมืองบาดาลซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงขัดข้องแต่ประการใดและได้เสด็จไปยังเมืองบาดาลโปรดชาวนาคเหล่านั้นและได้ทรงแสดงธรรมโปรดจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวนาคตอนที่พระองค์เสด็จขึ้นมายังฝั่งได้มีพญานาคกราบทูลให้พระองค์ประทับรอยพระพุทธบาทไว้เพื่อเป็นการสักการะบูชาแก่ชาวพญานาคสืบต่อไปเมื่อพระพุทธเจ้าพร้อมกับเราพระภิกษุเสด็จถึงวัดพระเชตวันวันรุ่งขึ้นพระสงฆ์ต่างๆก็ได้พากันสนทนาเทิดทูนเกียรติคุณของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงมากด้วยบุญญาธิการมากด้วยพุทธาภินิหารจึงได้รับการต้อนรับอย่างมากมายเรียกว่าเป็นมหามงคลสมัยเหมือนกับข่าวที่พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ข่าวนั้นก็เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าได้ทรงทราบเรื่องราวที่เราพระภิกษุทั้งหลายกล่าวขานกันจึงเสด็จไปตรัสถามได้ความว่าเรื่องราวที่สนทนาต่างพากันโจทย์ข่าวถึงเรื่องพุทธาภินิหารพระองค์จึงตรัสแก่เราพระภิกษุเหล่านั้นว่าสักการะบูชาและความสะดวกสบายการต้อนรับอย่างดีทุกอย่างที่ได้บังเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนถึงวันกลับสิ่งเหล่านั้นมิใช่เป็นพุทธาภินิหารและมิใช่เกิดจากเทวาภินิหารและมิใช่เกิดจากราชบารมีของพระราชาทั้ง2 พระองค์และก็มิใช่เกิดด้วยอภินิหารของพญานาคเหล่านั้นแต่อย่างใดสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เมืองไผ่สาลีสิ่งทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งการกระทำความดีเพียงเล็กๆน้อยๆที่กระถาคตเคยกระทำมาเมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งศรัทธาประสาทะเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งความเชื่อมั่น
และการกระทำอย่างจริงใจในครั้งนั้นต่างหากหลังจากนั้นพระองค์ได้ทรงตรัสและเล่าเรื่องในอดีตโดยย่อว่าเมื่อครั้งที่พระองค์เป็นสังฆพราหมณ์พระองค์ได้มีลูกชายชื่อว่าสุสิมะได้ลาไปศึกษาวิชาและได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าและได้พระนิพพานประชาชนจึงช่างสถูปบรรจุอัฐิไว้เพื่อบูชาคันพอพระองค์ทราบเข้าก็เสียใจเป็นอันมากจึงเสด็จไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ทำกิจอันเป็นการปฏิบัติบำรุงพระสถูปต่างๆมีประการทั้งหมดดังนี้ประการที่หนึ่งพระองค์ได้ทรงขนทรายมาเรียงรายรอบบริเวณพระสถูปทำให้พื้นที่ราบเรียบเสมอกันประการที่สองพระองค์ได้ทรงตักน้ำมาประพรมพื้นทรายนั้นทุกวันเป็นเวลาทั้งหมด7 วันประการที่สามพระองค์ได้ทรงปลูกต้นไม้ประดับหลากสีรวมถึงต้นกล้วยไว้รอบๆพระสถูปนั้นประการที่สี่พระองค์ได้ทรงทำรั้วแล้วผูกธงทิวสีต่างๆไว้รอบพระสถูปนั้นประการที่ห้าพระองค์ได้ทรงทำธงด้ามผูกแผ่นผ้าใหญ่ไว้ที่ปลายธงนำขึ้นไปผูกไว้รอบๆพระสถูปนั้นประการที่หกพระองค์ได้ทรงปลูกต้นหญ้าแพรกไว้บนบริเวณพื้นทรายที่พระองค์ได้นำมาโรยไว้รอบๆพระสถูปนั้นประการที่เจ็ดพระองค์ได้ทรงพยายามเก็บสิ่งของสกปรกที่รกรุงรังที่เกิดขึ้นบริเวณรอบๆสถูปนั้นให้ทิ้งให้บังเกิดความสะอาดในสถานที่แห่งนั้นตลอด7 วันประการที่8พระองค์ได้ทรงนุ่งห่มผ้าเปียกชุ่มด้วยน้ำทำตัวเป็นทาสของพระสถูปนั้นตลอด7 วันประการที่9พระองค์ได้ทำการโปรยทรายและทำเป็นบ่อน้ำเล็กๆไว้หลายบ่อและทรงปลูกต้นบัวขาวบัวคาไว้ในบ่อนั้นเพื่อเป็นการบูชาในระยะยาวประการที่10พระองค์ได้ใช้ร่มผ้ากั้นเป็นฉัตรไว้เหนือยอดพระสถูปนั้นเป็นการให้อัฐิได้รับความร่มเย็นเป็นสุขและพระองค์ก็ได้ตรัสว่าด้วยเหตุประการทั้งปวงเหล่านี้ต่างหากที่ยังผลเป็นวิบากให้เกิดมีการจัดเตรียมการรับเสด็จพระองค์ตลอดเส้นทางที่พระองค์เสด็จทั้งหมด8 โยชน์นั้นล้วนแต่เกิดจากอำนาจแห่งการกระทำความดีของพระองค์ในครั้งกันนั้นจากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสเป็นพระคาถาแก่พระภิกษุเหล่านั้นเป็นพุทธภาษิตมีใจความว่าบุคคลใดพึงเห็นความสุขอันไพบูรณ์เพราะการเสียสละสิ่งของเพียงเล็กน้อยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาเมื่อเห็นความสุขอันไพบูรณ์เพราะการเสียสละของเล็กน้อยจึงมักจะเสียสละสิ่งของเล็กน้อยเพื่อผลอันไพบูรณ์ที่จะบังเกิดขึ้นแก่ตนในภายภาคหน้าเรื่องราวอันเกิดจากธรรมะที่กล่าวมาและได้แสดงมานั้นจะเห็นได้ว่าการกระทำใดๆก็ตามล้วนแต่มีผลเกิดตามส่งเราเสมอกรรมอันเกิดจากการกระทำไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ล้วนแต่จะยังผลเกิดผลตามส่งเราอยู่เสมอและหากแม้นการกระทำเรานั้นได้บังเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจและด้วยความศรัทธา
และด้วยการประกอบอันเป็นกรรมดีอันประกอบไปด้วยกายวาจาใจของเราแล้วย่อมมีผลเป็นวิบากส่งให้เราณภายภาคหน้าเสมอเพราะฉะนั้นไม่ว่าดีหรือชั่วมากหรือน้อยก็ย่อมมีผลส่งให้แก่เราดังที่เห็นเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วมนุษย์ทุกคนย่อมต้องการมีความปรารถนาในสิ่งที่จะให้บังเกิดแก่ตนนั่นคือความปรารถนาที่จะให้บังเกิดสิ่งที่ดีงามที่จะให้บังเกิดความอุดมมงคลเกิดขึ้นแก่ตนสิ่งเหล่านั้นจะบังเกิดขึ้นเป็นผลแก่เราได้อย่างแน่นอนหากเราเลือกที่จะกระทำแต่เหตุที่ดีและถ้ายิ่งทำด้วยความตั้งใจและศรัทธาตั้งใจที่จะกระทำสิ่งเหล่านั้นให้บังเกิดสิ่งที่ดีด้วยแล้วผลนั้นย่อมจะนำมาซึ่งความอุดมมงคลอย่างแน่นอนและท้ายที่สุดแห่งการน้อมนำธรรมะนี้ขอความสวัสดีมงคลแห่งธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อเราตั้งใจจะกระทำสิ่งใดแล้วเมื่อเรามีโอกาสที่จะกระทำสิ่งนั้นแล้วเราทุกคนพึงกระทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดและกระทำสิ่งนั้นด้วยศรัทธาและพึงกระทำสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจให้มากที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นจะบังเกิดผลแก่เราเช่นเดียวในขณะที่เราตั้งใจที่จะกระทำมันสิ่งเหล่านี้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านเมื่อพึงรู้พึงทราบเหตุและผลที่จะบังเกิดขึ้นแก่เราพึงทำเหตุให้ดีที่สุดและพึงตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดและผลก็จะบังเกิดแก่เราดีที่สุดเช่นเดียวกันดังเช่นธรรมที่นำมากล่าวให้แก่ท่านผู้ฟังได้รู้ได้เห็นได้รับทราบและขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ใฝ่ในธรรมจงเป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาจงเป็นผู้ประพฤติฝักใฝ่ในธรรมะตามหลักแห่งไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาอันเลิศจงบังเกิดแก่ทั้งสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกนามเถิดขอเจริญพร